สวัสดีครับอยู่กับผมรถดำซิ่งดินด่วนครับไปคันนี้เกี่ยวไหมเนี่ยโอ้ไปนาครับอยู่กับทีมงานเกือบรอครับผมกำลังลงแมคโครแล้วครับเดินไปนู่นแล้วเข้าคันมันมาเป็นเราอะไรจะมางานศพเขาอยู่นั่นงานศพแบบ โอเคครับไม่รีรอครับทำทางลงก่อนนะครับน่าจะลอกนานะครับงานนี้ปะสงสัยคันนี้คันแรกมั้งนี่83ครับมาไปฝึกมาหรือเปล่าเนี่ยฮะไปฝึกมาเหรอมาเร็วแหมนี่ครับต้องทักทายกันแบบนี้ครับสามชานี่กระเตื้อเรียบหน่อยโอ้นี่เสียเกียรติครับเสียเกียรติร็อกกี้ครับไหนท่อหักอ่ะโอ้ยดิบโอ้โน่นครับฝั่งโน้นตามด้วยเทเลอร์ครับลวดลายมากครับร็อกกี้ตอนนี้รถดำก็รอแล้วครับลอกนานี่แหละนาที่ไถไว้นี่เลยครับโปรยตะลุมแน่นอนครับคันแรกครับเดก้าสีขาวครับคันนี้ไม่รู้จักชื่อครับนี่ครับเจ้าของนาครับลอกบางๆครับโอ้โหพุ่งกีนี่ใหญ่มากอันนี้โทมเนาะตาเอาใจคนชอบซูมิโตโม่หน่อยนี่ลอกแค่นี้แหละบางๆแค่นี้แหละ
นี่ไปจูนซัล ถ้าเก็บมวยเยอะถ้าเยอะขาดเด็ดแม่ อ๋อลอกเจริญลานี่ เราแรงเอาตอนรถเราตรง ไปตะลุ่มเลยเออ เกือบรถดี ไปโอ้ลั่นครับ83กันเยอะมากเลยนะ83กี่คันวะ2 คันโอ้ไงกรุ๊ปเลยครับนู่นโกยไว้ก่อนทำระดับก่อนนะครับอยู่ไม่แน่ตาไม่ต้องลึกมากครับคันต่อไปรถเสียเลิฟครับสโตรเกสเรนสโตรลอเนาะแค่นี้เศร้าสิเพลงประสาทเพลงหนึ่งบ้านปืนสาร พลิกเข้าไปพลิกแล้วทำมือพลิกแล้วเจ้าพลิกป้ามันเอาพี่เรานั่งสั่นเลย ลอกบางๆครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้อาจจะสูงช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยนะครับแรงมากครับรถดำชอบครับแรงนี่รถดำชอบครับมีงานเยอะถ้าฝนตกมาในวิ่งไม่ได้ครับจอดไปเสร็จแล้วครับลั่นน้อยโอ้โหเสียบป๊อกครับคันนี้ป๊อกหมอความครับว้าโอ้ยตะลุ่มเลยว้ายต่อไปคิวเสียบป๊อกครับเกือบรอครับไม่เกือบหรอกรอแล้วรอไปหมดทีมงานนี้ก็ชอบสีหวานๆต่อไปเสียเกียรตินะครับใคร FC เกือบรอก็จัดให้ครับวันนี้แต่รถมาไม่ครบนะอาจจะแยกกันวิ่งครับเสียบอยก็ไม่เห็นนะครับไป
อันนี้ลั่นจริง82ครับเสียเกียรติครับกดลอยตาโอ้ตอเยอะครับนี่ขุดออกไป2 ตอแล้วครับลอกบางๆนี่ลอกยากหรือลอกง่ายเนาะผมว่าน่าจะง่ายนะคือระดับมันไม่ลึกมากมันดูระดับง่ายครับถ้าลอกลึกนี่หลอกตาครับถ้าลอกบางๆไม่ค่อยหลอกตาเท่าไหร่สวยงามครับแต่ต้องโกยดินรอนะครับถึงเวลา6 ล้อมาก็จ้วงเอาโอ้เสียงอะไรปึ้งเลยเสียงกากบาทหรือเปล่าโอ้ลมแรงมากครับวันนี้เหมือนพายุจะเข้าครับต่อไปก็คันนี้ครับล็อกกี้สีดำครับไม่รู้ว่ากล้องจะชัดหรือเปล่าครับเพราะว่าแสงจ้ามากครับไปน่ะได้ยินเสียงปึ้งนะครับเนี่ยคันนี้ลั่นสุดแล้วครับโอเคครับต่อไปก็ล็อกกี้สีดำครับหายากนะครับรถดำสีดำๆเนี่ยหายากครับเอส130ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้อ้าวถอยหน่อยโอเคสวยแรกครั้งมา จำนี่เรียงเนาะตาเนาะ เต้าเรียง อ๋อ นั่นเต้าเตรมาโจรนะ นี่ บ้านโจรมาขนาด โอ้ นั่นอันนี้คุณเดิมอะไรก็คือตรงนี้เสา กี่ไร่เขานาตากี่ไร่ อัตราตื้อสองก็ลุ่มของเนี่ย40 ไร่ 40 ไร่โอ้ถ้าทำสวยๆได้หลายอุ้มเลยนะ นี่การพันบุญรถนำยิงหลักนี้ บูรถ6 โลนะ นี่บุญรถมีดักรุม โอ้ได้หลายแสนเลยแล้วรถตังอ่ะ มุ้ยดมข้าวบาท อ๋อข้าว6 บาท เกิด โอ้เจนตัดกันเลยตายกระเด้าเหรอไม่กระเด้านะ ยิงรักกระโดดเลยอ่ะน้องวัน โอ้โอเคครับคันนี้คันสุดท้ายครับ
ยุ่งนะ 200โอ้บ้านนี้วิ่ง200ครับบ้านผม190สระมา109สระจลุยบาท งานเราได้ได้คุยกินด้วยแป๊บมาด้วยเจ็บด้วยเขา คันนี้คันสุดท้ายครับลั่นหน่อยลั่นหน่อยตอนนี้รถดำก็ไปหมดแล้วนะครับโอยดินรอเลยครับตอนนี้ไอ้ปุ้งกีมันหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าโคมาสู่103ครับนี่ชาวนาครับบายโยจีหรือเปล่าตารอแล้วครับตอนนี้โอเคครับผมต้องบายบายแล้วครับเพราะว่ารถหมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนะครับสวัสดีครับผมบายบาย